วันนี้แอดมีเรื่องที่ฟังแล้วจะบอกไงดีคือมันน่าแปลกสำหรับไทยบ้านธรรมดาแต่มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเราไหมมันคือเรื่องของโลกคู่ขนานที่ซ่อนอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเกมอวกาศที่มีชื่อว่า EVE Online ครับผมพี่น้องเชื่อไหมครับว่าเกมที่ไทยบ้านธรรมดาอย่างเราเนี่ยมองว่าเอาไว้เล่นสนุกคลายเครียดเนี่ยข้างในนั้นเขามีระบบการเมืองมีระบบเศรษฐกิจที่ตึงเครียดแย่งชิงเงินทองทรัพยากรกันดุเดือดไม่แพ้โลกจริงเลยครับผมล่าสุดเพิ่งเกิดสงครามครั้งใหญ่ในเกมทำเอาคนกระเป๋าฉีกสูญเงินรวมกันไปกว่า 400,000 ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ18 ล้านบาทครับแอดว่ามันสำคัญกับเราตรงที่ว่าทุกวันเนี้ยโลกในเกมกับโลกความจริงมันแทบจะหลอมรวมกันแล้วครับพี่น้องเงินในเกมสามารถแลกเป็นเงินจริงได้ของในเกมมีมูลค่าจริงและความเครียดความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อจิตใจและชีวิตจริงของคนแบบเต็มๆครับจนเราละเลยไม่ได้เลยว่านี่อาจจะเป็นภาพสะท้อนของอนาคตที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องเจอในวันข้างหน้าหรือเปล่าน้อก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่อง BBC News ด้วยเด้อครับทำไมเกมเนี่ยถึงเดือดขนาดนั้นแอดจะสรุปให้ฟังเป็นข้อด้วยครับข้อแรกในเกม EVE Online เนี่ยของทุกชิ้นมีราคาค่างวดจริงยานอวกาศแต่ละลำไม่ได้เสกขึ้นมาฟรีๆด้วยครับเปรียบเสมือนเราสร้างบ้านสักหลังเนี่ยต้องไปขุดปูนขุดหินมาหล่อเองในเกมเนี่ยผู้เล่นต้องไปขุดแร่ผลิตปืนผลิตกระสุนเองทั้งหมดยานลำใหญ่ๆบางลำเนี่ยมีมูลค่าคิดเป็นเงินจริงตกหมื่นกว่าบาทถึงหลักแสนบาทครับแล้วที่สำคัญคือถ้าพังแล้วพังเลยโดนยิงระเบิดปุ๊บเงินที่ลงไปละลายหายไปทันทีเด้อไม่มีฟื้นคืนครับผมโอ้เกมฮาร์ดคอร์ตัวนี้ ข้อ2ครับเกมมีความซับซ้อนจนต้องจ้างนักเศรษฐศาสตร์ระดับประเทศมาคอยดูแลพี่น้องคิดดูเด้อครับระบบซื้อขายซื้อของตลาดหุ้นในเกมเนี่ยมันซับซ้อนมากซับซ้อนจนบริษัทผู้พัฒนาเกมเขาต้องไปเชิญอดีตนักเศรษฐศาสตร์จากธนาคารกลางของประเทศไอซ์แลนด์เนี่ยมานั่งบริหารระบบเงินตราในเกมครับผมป๊าดจริงจังคักแท้ ข้อ3ครับมหาสงครามล้างบางปี 2025 ในเกมเนี่ยจะมีการตั้งกลุ่มเหมือนเป็นอบต.หรือจังหวัดแย่งชิงดินแดนกันมีกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งชื่อ Pandemic Host มีสมาชิกเป็นหมื่นๆคนเขาขัดแย้งกับศัตรูคู่แค้นมานานหลายปีจนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยฝ่ายศัตรูได้ขนอาวุธขนยานรบมูลค่าหลายล้านปอนด์เดินทางข้ามอวกาศเสมือนมาปิดล้อมถล่มยิงกันข้ามวันข้ามคืนตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดพักสุดท้ายกลุ่ม Pandemic ต้านไม่ไหวผู้นำกลุ่มประกาศถอดใจเลิกเล่นเกมส่งผลให้สมาชิกกว่า 40,000 คนเนี่ยกลายเป็นคนไร้บ้านในชั่วข้ามคืนวงเล็บด้วยครับในเกมเด้อ ทรัพย์สินยานอวกาศที่อุตสาห์สร้างมาหลายปีโดนทำลายเกลี้ยงบางคนสูญเงินส่วนตัวไปเป็นแสนเป็นล้านในโลกจริงจนหลายคนถึงขั้นทำใจไม่ได้ต้องเลิกเล่นเกมเนี่ยไปเลยครับผมอย่างที่แอดบอกด้วยครับเกมมันเหมือนโลกคู่ขนานที่อาจจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกจริงเราได้ในวันใดวันหนึ่งแอดมองว่าถ้าลูกหลานเราคนไหนสนใจเรียนรู้เพราะทักษะในเกมทุกวันเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพในโลกจริงได้การบริหารคนเป็นหมื่นการวางแผนการลบหรือการคำนวณเศรษฐศาสตร์ในเกมมันฝึกให้เด็กมีความคิดเป็นระบบแต่ต้องเตือนสติว่าอย่าให้เกมมาเป็นนายเราด้วยครับจนเสียการเรียนหรือเสียสุขภาพด้วยครับผมทุกวันเนี่ยเท่าที่แอดทราบโลกในเกมมันกลายเป็นช่องทางทำมาหากินไปแล้วเด้อและยิ่งพัฒนาไปเรื่อยๆด้วยต่อไปเนี่ยอาจจะมีอาชีพนักบัญชีในเกมนักกฎหมายดิจิทัลหรือพ่อค้าคนกลางที่หาเงินจากโลกเสมือนมาจุนเจือครอบครัวในโลกจริงแต่สิ่งสำคัญคือการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับขนาดในเกมใหญ่อย่าง EVE เนี่ยยังมีสิทธิ์เจ๊งหรือล้มละลายได้ดังนั้นอย่าทุ่มเงินจนหมดหน้าตักในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ด้วยครับทีนี้เราลองมาส่องดูโซเชียลเขาเม้ามอยในเรื่องนี้กันครับเม้นที่1บอกว่าจำไว้ว่าเรือที่ดีที่สุดใน EVE Online คือมิตรภาพ
ท่านเนี้ยน่าจะเล่นเป็นงานอดิเรกและพบกับเพื่อนดีๆในเกมที่ดีเนาะเมนที่2บอกว่านี่ไม่ใช่เกมมันคืออีกหนึ่งชีวิตอย่างที่แอดว่าครับเกมมันเหมือนเป็นโลกคู่ขนานไปแล้วเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของมันเท่านั้นเองเมนที่3บอกว่าผมเล่นเกม EVE ตั้งแต่ปี 2004 จนถึง 2014 และมันเป็นประสบการณ์ที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่ผมเคยมีในวงการเกมเลยทีเดียวถ้ามองย้อนกลับไปมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเอามากๆผู้เล่นหลายคนที่ผมรู้จักจบลงด้วยการหย่าร้างล้มละลายหรือมีปัญหาสุขภาพจิตเพราะเกมเนี่ยมันกลืนกินชีวิตของพวกเขาไปแต่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด EVE ก็สุดยอดมากไม่มีเกมไหนเทียบได้เลยโอ้เมนท่านเนี่ยต้องรีแคปด้วยครับมันสำคัญตรงที่ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมเพื่อความสนุกแต่โดนเกมเล่นซะเองมันก็มีจุดจบที่ไม่ค่อยจะดีนักฉะนั้นคนที่รักในการเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเด้อก็ระวังอย่าให้เกมมันมาเล่นเราด้วยครับผมคอมเมนต์ที่4บอกว่าเรื่องราวยอดเยี่ยมมากครับผมเล่น EVE มา21 ปีแล้วเล่นบ้างหยุดบ้างเมนเนี่ยทำให้คิดมาออกเลยว่าคนเราจะชอบเบอร์ไหนถึงเล่นได้ยาวนานได้ขนาดนั้นเนาะ พี่น้องครับเรื่องราวสงครามอวกาศในเกม EVE Online เนี่ยสอนให้เราเห็นเลยว่าไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปล้ำยุคแค่ไหนมีเทคโนโลยีของใหม่ล้ำๆเข้ามาแทนที่อย่างไรแต่สัจธรรมของชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิมครับมีการสร้างมีรุ่งเรืองมีเสื่อมสลายและมีการทำลายล้างแต่ความเจ๋งคือผู้เชี่ยวชาญบอกว่าหลังจากเมืองใหญ่ในเกมเนี่ยพังทลายลงมันกลับกลายเป็นการล้างกระดานเพื่อเริ่มต้นใหม่ครับมันเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อยกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่ยังคงมีอยู่เนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปจับจองพื้นที่สร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาใหม่ชีวิตจริงของเราก็คล้ายกันนะครับพี่น้องเงินฝืดเคืองหายากหรือชีวิตจะเจออุปสรรคมากมายจนอาจจะลุกขึ้นไม่ไหวแต่อย่าเพิ่งหมดหวังเลยครับตราบใดที่เรายังมีลมหายใจมีสติและมีคนที่คอยอยู่เคียงข้างวันพรุ่งเนี่ยเราสร้างขึ้นมาใหม่ให้ดีกว่าเดิมได้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ